อะไรเอ่ยแป้งฝุ่นสีขาวหอมละมุนอยู่คู่ครอบครัวคนไทยมาหลายยุคสมัยแป้งเด็ก Johnson Johnson สัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์อ่อนโยนที่คุณแม่ทั่วโลกไว้วางใจแต่เบื้องหลังความหอมนี้กลับซ่อนเรื่องราวอันน่าสะพรึงกลัวคดีฟ้องร้องมูลค่ามหาศาลและคำถามที่หลายคนยังไม่มีคำตอบแน่ชัดแป้งเด็ก Johnson ก่อมะเร็งได้จริงหรอเบื้องลึกเบื้องหลังวันนี้อิงจะพาทุกคนไปย้อนประวัติ100 กว่าปีของแป้ง Johnson เปิดโปงข้อกล่าวหาอันตรายเปิดแฟ้มคดีและไขข้อสงสัยต่างๆด้วยหลักฐานวิทยาศาสตร์นี่คือเรื่องราวของแป้งเด็กที่ผู้ใหญ่ไม่พอใจ Part 1 An icon is born ตำนานแป้งเด็กจอห์นสันจุดกำเนิดแบรนด์ดังระดับโลกจุดเริ่มต้นของแบรนด์ Johnson Johnson เนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้เริ่มจากแป้งเด็กนะครับบริษัทเนี่ยถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1886 โดยพี่น้องตระกูลจอห์นสันนะครับโรเบิร์ตเจมส์แล้วก็เอ็ดเวิร์ดในยุคนั้นเนี่ยต้องเล่าว่าการผ่าตัดเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆเลยนะครับการติดเชื้อเป็นหนึ่งในสาเหตุต้นๆของการเสียชีวิตพี่น้องจอห์นสันเนี่ยเขามีเป้าหมายหลักคือการปฏิวัติวงการแพทย์นะครับด้วยการผลิตอุปกรณ์ทำแผลปลอดเชื้อหรือว่าที่เราเรียกว่า sterile surgical dressings นะครับแต่จากจุดเริ่มต้นที่เขาเน้นในการรักษาเนี่ย Johnson Johnson ก็ค่อยๆขยายไลน์สินค้าไปเรื่อยๆนะครับโดยให้ความสำคัญกับการดูแลมากขึ้นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่เป็นดาวเด่นเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนโฉมหน้าของการดูแลเด็กทารกไปตลอดกาลเลยก็คือ baby powder ในปี 1894 เนี่ย Johnson Johnson เปิดตัว baby powder ตัวแรกนะครับซึ่งเขาบอกว่าคิดค้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาผื่นผ้าอ้อมหรือว่า diaper rash เป็นปัญหาที่กวนใจคุณพ่อคุณแม่มาทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับส่วนผสมหลักที่ทำให้แป้งตัวนี้แตกต่างจากคู่แข่งอื่นๆในตลาดนะตอนนั้นนะครับคือเขาเป็นเจ้าแรกที่ใช้ส่วนผสมของแร่ตัวหนึ่งที่เรียกว่า talcum หรือว่า talc เนี่ยเป็นแร่ธรรมชาติที่มีฤทธิ์ของการช่วยดูดซับความมันความชื้นต่างๆนะครับแล้วก็สามารถลดอาการเสียดสีได้ทำให้ผิวสัมผัสเนี่ยรู้สึกแห้งสบายนะครับลดอาการระคายเคืองได้ด้วยจริงๆการใช้ talc เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่ในยุคนั้นนะครับมีการใช้ talc ในรูปแบบต่างๆมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับทั้งในการใช้ในเครื่องสำอางยาหรือว่าแม้แต่งานศิลปะแต่ Johnson Johnson เป็นบริษัทแรกเลยนะครับที่นำมาใช้ในแป้งเด็กหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้แป้งตัวนี้เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเลยก็คือไอเดียของคุณ Frederick B. Kilmer นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาดำรงตำแหน่ง Director of Scientific Affairs ของ Johnson Johnson อยู่เขาเป็นคนที่ตัดสินใจเพิ่มน้ำหอมลงไปในแป้งเด็กนะครับเป็นนวัตกรรมที่ตอบโจทย์มากๆซึ่งเป็นการเพิ่มเลเยอร์หรือว่าเพิ่มอารมณ์ให้กับคุณแม่ที่ได้ใช้นะครับสิ่งนี้เนี่ยสอดคล้องกับการตลาดที่แยบยลของทางแบรนด์นะครับที่เน้นสื่อสารด้วยวิธีไหนก็ได้ที่เข้าถึงหัวใจของคุณแม่ให้ได้ภาพเด็กทารกที่มีความสุขรอยยิ้มของคุณแม่ที่เปี่ยมไปด้วยความรักนะครับคำโฆษณาที่เน้นถึงความบริสุทธิ์อ่อนโยนปลอดภัยนะครับ Johnson Johnson เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ขายแค่แป้งแต่ขายความไว้วางใจซึ่งสิ่งนี้เนี่ยได้ผลนะครับ Baby Powder ของ Johnson Johnson กลายเป็นสินค้าขายดีมากๆและเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยผู้คนก็เริ่มนำแป้งเด็กมาใช้ในรูปแบบอื่นๆด้วยผู้หญิงหลายคนโดยเฉพาะในประเทศที่มีความร้อนชื้นเนี่ยเอาแป้งเด็กตัวนี้มาทาตัวนะครับแล้วก็ทาจุดซ่อนเด่นด้วยเพื่อลดกลิ่นเหงื่อแล้วก็ความไม่สบายตัวจากอเมริกาเนี่ย Johnson Johnson เขาก็เดินทางไปทั่วโลกเลยนะครับไม่ว่าจะยุคสมัยไหนวัฒนธรรมใดนะครับเราก็จะเห็นแป้งกระปุกสีขาวกระปุกนี้เนี่ยวางอยู่บนชั้นวางกลายเป็นไอเทมที่ขาดไม่ได้ทุกวันนี้เนี่ย J&J กลายเป็นบริษัท Healthcare ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสร้างรายได้ต่อปีมากถึง 95,000 ล้านเหรียญสหรัฐแต่เรื่องราวของแป้งเด็กจอห์นสันไม่ได้สวยงามและอินโนเซนต์อย่างที่เราคิดในตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาเจาะลึกถึงข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงและคดีที่สั่นสะเทือนวงการ Part 2 Seeds of Doubtจุดเริ่มต้นของข้อกังขาแป้งจอห์นสันเงามืดเนี่ยเริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบๆในยุค 1970 นะครับเริ่มต้นมาจากงานวิจัยทางการแพทย์ชิ้นหนึ่งมีนักวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งข้อสังเกตถึงความเชื่อมโยงที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการใช้แป้งทัลค์บริเวณจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงกับการเกิดมะเร็งรังไข่หรือว่า ovarian cancer นะครับคาดว่าเกิดจากสาร asbestos ที่อยู่ใน talc ต้องทำความเข้าใจก่อนว่า talc กับ asbestos เนี่ยแตกต่างกันนะครับแต่มักจะเจออยู่ด้วยกัน asbestos หรือว่าแร่ใยหินเนี่ยเป็นสารก่อมะเร็งได้นะครับเป็น known carcinogen นะครับเป็นที่รู้กันดีว่าอันตรายส่วน talc เนี่ยเป็นสารบริสุทธิ์ในทางทฤษฎีนะครับไม่ถือว่าเป็นสารก่อมะเร็งปัญหาคือในธรรมชาติเนี่ย talc กับ asbestos มักจะพบอยู่ในแหล่งแร่เดียวกันนะครับนั่นหมายความว่า talc ที่ขุดขึ้นมาเนี่ยอาจจะมี asbestos ปนเปื้อนมาด้วยงานวิจัยเหล่านี้เนี่ยเป็นงานวิจัยเชิงสังเกตหรือว่า observational studies นะครับนักวิจัยเนี่ยจะสอบถามผู้หญิงที่เป็นมะเร็งรังไข่เกี่ยวกับการ
ใช้แป้ง talc ในอดีตแล้วเปรียบเทียบกับกลุ่มผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับงานวิจัยเหล่านี้เนี่ยพบว่าการใช้แป้งเด็กเนี่ยสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งรังไข่ถึง 30% เลยแต่ก็เป็นตัวเลขที่มีการถกเถียงกันเยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับจากวงการการแพทย์และผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่แต่ก็มากพอที่จะสร้างความกังวลให้สาธารณชนเริ่มเข้ามาสนใจเกี่ยวกับหัวข้อนี้มากขึ้นนะครับทำให้มีคดีฟ้องร้อง Johnson & Johnson คดีแรกๆเริ่มปรากฏตัวขึ้นในยุคนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคดีที่ใช้เวลานานมากๆในการพิพากษานะครับแล้วก็ผลลัพธ์ก็ออกมาแตกต่างกันบางคดีศาลให้ผู้เสียหายเป็นผู้ชนะแต่ว่าบางคดีก็ให้ Johnson & Johnson เป็นผู้ชนะเหมือนกันนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันมาจากการที่หลักฐานยังไม่เพียงพอที่จะสรุปได้อย่างแน่ชัดนะครับว่า talc เป็นสารก่อมะเร็งแต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามที่ยิ่งใหญ่และยาวนานมากๆนะครับเป็นสงครามระหว่างความเชื่อและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ระหว่างคนตัวเล็กกับบริษัทยักษ์ใหญ่และก็ยังเป็นสงครามที่ดำเนินมาถึงทุกวันนี้ในตอนต่อไปเราจะมาดูกันว่าข้อโต้แย้งและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ของทั้ง2ฝ่ายเนี่ยเป็นอะไรนะครับอันไหนน่าเชื่อถือกว่ากัน Part 3 Separating Fact from Fear สงครามข้อมูลแกะรอยหลักฐานวิทยาศาสตร์และความเชื่อตั้งแต่ยุคนั้นมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมีรายงานว่า Johnson & Johnson เผชิญกับคดีฟ้องร้องเกี่ยวกับแป้ง talc เนี่ยมากกว่า 40,000 คดีแล้วนะครับและตัวเลขนี้เนี่ยก็ยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องคดีที่ใหญ่ที่สุดที่ J&J แพ้นะครับก็คือ Ingham vs Johnson & Johnson ในปี 2018 ศาลในรัฐมิสซูรีเนี่ยตัดสินให้ผู้หญิง 22 คนชนะคดีนะครับได้รับเงินชดเชยรวมกัน 4,690 ล้านเหรียญสหรัฐแม้ว่าภายหลังเนี่ยคำตัดสินนี้จะถูกปรับลดลงเหลือ 2,120 ล้านเหรียญในการอุทธรณ์เนี่ยแต่ตัวเลขนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความร้ายแรงของข้อกล่าวหานะครับแล้วก็ความเชื่อมั่นของคณะลูกขุน J&J เนี่ยถึงกับต้องใช้กลยุทธ์ทางกฎหมายที่ซับซ้อนมากๆเลยนะครับอย่างเช่นการยื่นขอให้บริษัทลูกที่รับผิดชอบคดี talc อยู่ล้มละลายเพราะตามกฎหมายเนี่ยบริษัทที่ล้มละลายอยู่จะไม่ต้องชดใช้ค่าใช้จ่ายแต่สุดท้ายก็เป็นแท็กติกที่โดนศาลอุทธรณ์ระงับไว้นะครับแต่ก็มีคดีใหญ่อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับในเซนต์ลุยส์มิสซูรีนิวเจอร์ซีย์แล้วก็แคลิฟอร์เนียนะครับซึ่งผลลัพธ์ออกมาว่าฝ่าย J&J เป็นผู้ชนะแล้วอะไรคืออาวุธที่2ฝ่ายนี้ใช้กันในสมรภูมิศาลฝ่ายโจทก์หรือฝ่ายผู้เสียหายเนี่ยเผยว่ามีเอกสารภายในของ Johnson & Johnson หลายฉบับที่แสดงให้เห็นว่าบริษัทรับรู้ถึงความกังวลเกี่ยวกับ asbestos และ talc มาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1970 มีการพูดคุยกันภายในนะครับเกี่ยวกับวิธีการทดสอบการควบคุมคุณภาพแล้วก็ความเสี่ยงทางกฎหมายที่อาจเกิดขึ้นแต่ทางบริษัทตัดสินใจปกปิดข้อมูลจากสาธารณะเพราะกลัวว่าจะส่งผลต่อยอดขายนอกจากนี้เนี่ยฝ่ายโจทก์เขาก็อ้างถึงการจัดกลุ่มขององค์กรระหว่างประเทศเพื่อการวิจัยมะเร็งหรือว่า International Agency for Research on Cancer นะครับ IARC องค์กรนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรอนามัยโลกหรือว่า WHO นะครับที่เขาจะจัดกลุ่มสารต่างๆว่าก่อมะเร็งได้หรือไม่โดยเขาจะพิจารณาจากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดนะครับทั้งการศึกษาในคนในสัตว์แล้วก็บนจานด้วยนะครับการจัดกลุ่มนี้เนี่ยทำโดยคณะผู้เชี่ยวชาญอิสระที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียด้วยทางองค์กรแบ่งสารก่อมะเร็งออกเป็น4กลุ่มนะครับแล้วก็อัปเดตล่าสุดสำหรับส่วนผสม talc เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปี 2024 นี้เองกลุ่มแรกก็คือ carcinogenic to humans หรือว่าก่อมะเร็งในมนุษย์อย่างแน่นอนนะครับอันนี้เนี่ยหลักฐานชัดเจนนี่คือกลุ่มที่ talc ที่มี asbestos เจือปนอยู่นะครับพร้อมกับควันบุหรี่แอลกอฮอล์แล้วก็เนื้อสัตว์แปรรูปต่อมาคือกลุ่ม 2A นะครับ probably carcinogenic to humans หรือว่าน่าจะก่อมะเร็งในมนุษย์หลักฐานในคนยังไม่แน่ชัดแต่ว่ามีหลักฐานชัดเจนในสัตว์ทดลองขอย้ำว่ายังไม่สามารถฟันธงได้นะครับว่าก่อมะเร็งในมนุษย์จริงกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ talc อยู่นะครับรวมกับเนื้อหมูเนื้อวัวเครื่องดื่มร้อนจัดนะครับแล้วก็อาหารทอดต่อมาคือกลุ่ม 2B นะครับ probably carcinogenic to humans หรือว่าอาจก่อมะเร็งในมนุษย์ได้อย่างเช่นกาแฟไอเสียจากเครื่องยนต์เบนซินนะครับหรือว่าแม้แต่วุ้นว่านหางจระเข้และกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม 4นะครับ probably not carcinogenic to humans อาจจะไม่ใช่สารก่อมะเร็งฝ่าย Johnson & Johnson เนี่ยไม่ได้โต้แย้งนะครับว่า asbestos ไม่อันตรายพวกเขายอมรับว่า asbestos เนี่ยอยู่ในสารก่อมะเร็งในกลุ่มจริงแต่ประเด็นหลักของพวกเขาเนี่ยก็คือการยืนยันว่าแป้งเด็กของพวกเขาไม่มีแอสเบสโตสปนเปื้อนนะครับหรือถ้ามีเนี่ยมีในปริมาณที่น้อยมากๆนะครับในระดับที่เราเรียกว่า trace amount นะครับซึ่งเขาเคลมว่าน้อยมากเหมือนกับการหยดน้ำ1หยดลงไปในสระว่ายน้ำซึ่งนักวิทยาศาสตร์เขาก็ยังเถียงกันอยู่นะครับว่าในปริมาณที่น้อยขนาดนี้เนี่ยมันเป็นอันตรายในมนุษย์จริงหรือไม่จึงจัดอยู่ในกลุ่ม 2B มานานหลายปีนะครับเพิ่งมีการอัปเกรดมาเป็นกลุ่ม 2A เมื่อปีที่แล้วนี้เองมาอยู่ใน
กลุ่มเดียวกันกับเนื้อแดงอาหารทอดแล้วก็เครื่องดื่มร้อนจัด J&J เขาก็โต้แย้งต่อนะครับว่างานวิจัยที่ฝ่ายโจทย์หยิบยกมาเนี่ยมันมีข้อบกพร่องเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นงานวิจัยเชิงสังเกตหรือว่า observational studies นะครับที่นักวิจัยเนี่ยแค่สังเกตว่าผู้หญิงที่เป็นมะเร็งรังไข่เคยใช้แป้งแทลกในอดีตหรือเปล่าแล้วเปรียบเทียบกับกลุ่มที่ไม่ได้เป็นนะครับถึงงานวิจัยพวกนี้จะบอกถึงความสัมพันธ์ได้แต่ว่าเขาไม่สามารถที่จะพิสูจน์ความเป็นเหตุเป็นผลได้นะครับเปรียบเทียบว่าถ้าเกิดเราเห็นคนใส่เสื้อสีแดงไปกินข้าวร้านเดียวกันหมดเนี่ยไม่ได้แปลว่าเสื้อสีแดงทำให้คนไปกินร้านนั้นเพราะแน่นอนว่ามันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายนะครับที่พวกเราไม่รู้ที่เป็นตัวแปรหรือว่าที่เราเรียกว่า confounding variables นอกจากนี้เนี่ยงานวิจัยพวกนี้ก็ยังมีโอกาสเกิดสิ่งที่เราเรียกว่า recall bias นะครับหรือว่าความเอียงของการจำคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยอาจจะพยายามนึกย้อนไปในอดีตว่าตัวเองเคยทำอะไรที่อาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้บ้างนะครับทำให้มีโอกาสที่จะจำเรื่องของการใช้แป้งแทลกได้แบบแม่นยำกว่าหรือพูดง่ายๆคือให้ความสำคัญมันมากกว่าคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับซึ่งก็อาจจะลืมไปแล้วก็ได้สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ J&J เขาเน้นย้ำนะครับก็คือตัวเลขที่ชี้ว่าความเสี่ยงเพิ่มขึ้น 30% ที่ฝ่ายโจทย์ชอบพูดถึงนะครับถ้าเกิดงานวิจัยบอกว่าการใช้แป้งแทลกเพิ่มความเสี่ยงขึ้น 30% เนี่ยนั่นหมายความว่าความเสี่ยงเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 1.3% เท่านั้นนะครับซึ่งก็ยังน้อยมากและยังไม่ได้แปลว่าแป้งแทลกเป็นสาเหตุนะครับอาจจะเป็นปัจจัยอื่นก็ได้ J&J เขาก็ยังอ้างถึงจุดยืนขององค์กรอาหารและยาของอเมริกาหรือว่า US FDA นะครับที่ได้ทำวิจัยสุ่มตรวจผลิตภัณฑ์แป้งเด็กรวมถึงแป้งของ Johnson ด้วยนะครับในปี 2009 ถึง 2010 และไม่ได้พบ asbestos ในผลิตภัณฑ์ของ Johnson คดีความเหล่านี้เนี่ยซับซ้อนมากนะครับคณะลูกขุนเนี่ยต้องชั่งน้ำหนักระหว่างหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนมากๆกับเรื่องราวที่มีอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับภาพของผู้หญิงที่ต้องทรมานจากโรคร้ายเรื่องราวของความสูญเสียนะครับการที่ต้องต่อสู้กับบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหมดนี้เนี่ยมันล้วนแล้วเป็นเรื่องราวที่สั่นสะเทือนทางอารมณ์มากๆนะครับทำให้ผลของแต่ละเคสออกมาแตกต่างกันขึ้นอยู่กับศาลและลูกขุนแต่ละชุดเลยนะครับถือว่าเป็นคดีของอารมณ์ปะทะหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ไม่ได้ขาวดำอย่างที่คิดถึงแม้ว่า Johnson & Johnson จะยืนยันมาโดยตลอดถึงความบริสุทธิ์และความปลอดภัยของสินค้านะครับแต่สุดท้ายในปี 2023 พวกเขาได้ยุติการจำหน่ายแป้งเด็กที่ทำจากแทลกทั่วโลกโดยให้เหตุผลว่าเป็นเพราะความต้องการของตลาดที่ลดลงและข้อมูลที่ผิดพลาดเกี่ยวกับความปลอดภัยของผลิตภัณฑ์ซึ่งทางแบรนด์ก็หันมาใช้แป้งเด็กที่ทำจากแป้งข้าวโพดหรือว่า corn starch แทนนะครับคำถามที่เกิดขึ้นคือนี่เป็นการยอมรับผิดหรือเป็นเพียงการตัดสินใจทางธุรกิจเพราะกระแสที่เปลี่ยนไปนะครับเราทุกคนก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะครับในตอนต่อไปเราจะสรุปประเด็นสำคัญแล้วก็พูดคุยถึงสิ่งที่ผู้บริโภคอย่างเราควรจะรับรู้นะคะ Part 4 The Aftermath A shift in the industry ผู้บริโภคเอาไงต่อดีไม่ว่าเหตุผลที่แท้จริงที่ Johnson ยุติการขายจะเป็นอะไรก็ตามนะครับแต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของวงการนี้แล้วผู้บริโภคอย่างเราควรจะเอายังไงต่อนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือถ้าเกิดใครกลัว talc ให้ใช้แป้งที่ทำจากส่วนผสมอื่นๆนะครับณปัจจุบันก็มีตัวเลือกหลากหลายแบบแล้วแต่อย่างที่2ก็คืออย่าตื่นตระหนกเกินไปนะครับเพราะว่าไม่ว่ากระบวนการกฎหมายจะตัดสินว่าอย่างไรก็ตามนะครับแต่ว่าความจริงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขาวดำณปัจจุบันเนี่ยข้อมูลที่เรามียังไม่สามารถสรุปได้อย่างแน่ชัดว่าการใช้แป้งแทลกบริเวณจุดซ่อนเร้นเนี่ยเป็นสาเหตุโดยตรงของการเกิดมะเร็งรังไข่หรือไม่และที่สำคัญก็คือแทลกเนี่ยยังคงเป็นส่วนผสมที่พบได้ทั่วไปเลยในเครื่องสำอางหลายชนิดนะครับอย่างเช่นแป้งพัฟอายแชโดว์บลัชออนนะครับซึ่งจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้เนี่ยก็คงพอเห็นภาพแล้วว่าทั้งปริมาณรูปแบบการใช้นะครับทุกอย่างเนี่ยมันส่งผลต่อความเสี่ยงทั้งหมดเลยการทาแทลกที่หน้าหรือว่าการใช้เครื่องสำอางที่มีแทลกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเสี่ยงเหมือนกับการใช้แป้งแทลกในบริเวณจุดซ่อนเร้นเป็นระยะเวลานานๆข้อที่3ก็คือติดตามข่าวสารจากหลากหลายแหล่งนะครับแล้วก็ต้องเป็นแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือด้วยหลายครั้งมากๆนะครับสื่อต่างๆจะเสนอข่าวที่เกินจริงหรือว่า sensationalize นะครับเพราะว่าความกลัวขายได้ดังนั้นในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเราต้องอ่านให้ละเอียดนะครับดูข้อจำกัดของงานวิจัยต่างๆนะครับแล้วก็อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปทุกวันนี้เราเห็นข่าวใหม่รายวันเลยนะครับที่ชี้ว่าดื่มสิ่งนี้กินสิ่งนั้นใช้สิ่งนู้นก่อมะเร็งได้หมดเลยอันตรายถึงขั้นชีวิตแต่พอมานั่งพลิกดูงานวิจัยจริงๆแล้วเนี่ยเราอาจจะได้ข้อสรุปที่ตรงกันข้ามหรือว่ายังชี้ได้ไม่แน่ชัดเลยด้วยซ้ำเรื่องราวของแป้ง J&J เนี่ยสอนอะไรพวกเราบ้างนะครับในเซกชันนี้ขอพูดเป็นความคิดเห็นส่วนตัวละกันมันสอนให้อิงรู้ว่าวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องที่ซับซ้อนมากๆเลยนะครับมันไม่หยุดนิ่งมันมีข้อมูลใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาเลยนะครับสิ่งที่เราคิดว่าใช่ในวันนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ใช่แล้วในวันหน้าก็ได้ที่สำคัญคือมัน
สอนให้เรารู้ว่าในฐานะผู้บริโภคในยุคนี้เนี่ยเราต้องฉลาดรู้นะครับเราต้องตั้งคำถามต้องหาข้อมูลแล้วก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองบนพื้นฐานของหลักฐานนะครับไม่ใช่แค่ความเชื่ออย่างเดียวมันก็พูดง่ายแต่ทำยากแหละอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังเนี่ยเป็นคณะลูกขุนในคดีนี้แหละครับคุณจะตัดสินอย่างไรนะครับลองสมมติว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในห้องพิจารณาคดีฟังหลักฐานทั้งหมดอยู่นะครับได้ฟังทั้งข้อโต้แย้งของทั้งสองฝั่งเลยคุณจะเชื่อใครและคุณจะตัดสินอย่างไรคิดว่านี่เป็นเคสของบริษัทที่ไม่ได้ทำผิดแต่โดนกดดันให้เปลี่ยนหรือทางบริษัทแอบบดบังความจริงเพื่อผลประโยชน์ทางธุรกิจอยู่ลองคิดดูนะครับและนี่คือเบื้องลึกเบื้องหลัง Johnson & Johnson แป้งเด็กอ่อนโยนหรือระเบิดเวลาสุขภาพสวัสดีทุกคนนะครับ